านการเลือกตั้งกลางแห่งรัสเซียหรือ CEC รายงานว่ามากกว่า 74% ของผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งหมด 112.3 ล้านคนของรัสเซียได้ร่วมทำการลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซียซึ่งจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ของรัสเซียยุคใหม่แซงหน้าการลงคะแนนเสียงระดับประเทศครั้งก่อนในปี 2018 โดยการลงคะแนนเสียงครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นเวลา 3 วันคือระหว่างวันที่ 15-17 มีนาคมซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่รัสเซียจัดการแบบนี้และสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ยังมีการนำระบบออนไลน์มาใช้ด้วยอย่างไรก็ดีในช่วงการเลือกตั้งได้มีความพยายามขัดขวางการทำงานในหน่วยเลือกตั้งเป็นระยะโดยสื่อรัสเซียรายงานว่ามีการขัดขวางเกิดขึ้นประมาณ 30 ครั้งในจำนวนนี้มีผู้ประท้วงพยายามจุดไฟเผากล่องลงคะแนนหรือเทของเหลวลงไปในกล่องเพื่อทำลายบัตรลงคะแนนในกล่องซึ่งจากข้อมูลของ CEC พบว่ามีบัตรลงคะแนนทั้งหมด 214 ใบได้รับความเสียหายจากการกระทำเหล่านี้นอกจากนี้ยังมีการโจมตีด้วยการแฮ็กระบบลงคะแนนออนไลน์มากกว่า 280 ครั้งด้วยแต่การโจมตีทั้งหมดถูกสกัดไว้ได้และล่าสุดเทเลกราฟสื่อของสหราชอาณาจักรรายงานโดยอ้างถึงข้อมูลของกลุ่มสิทธิมนุษยชนว่าขบวนการประท้วงนั้นเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนอเล็กซีนาวานีได้ทำการเรียกร้องให้ประชาชนออกมาลงคะแนนเสียงพร้อมกันในเวลา 12 นาฬิกาของวันสุดท้ายในการเลือกตั้งและร่วมกันทำลายบัตรลงคะแนนโดยเรียกการประท้วงครั้งนี้ว่าเที่ยงวันต่อต้านปูตินซึ่งการเชิญชวนครั้งนี้เกิดขึ้นใน 17 เมืองทั่วรัสเซียจนทำให้มีผู้ถูกควบคุมตัวมากกว่า 74 คนอีกทั้งยังมีการเผยแพร่คลิปเป็นภาพชายใส่ชุดทหารที่พยายามทำให้เข้าใจว่าเป็นทหารรัสเซียเข้าไปในคูหาเลือกตั้งเพื่อบังคับให้ประชาชนเลือกปูตินชายในชุดพลเรือนในคูหายืนนิ่งๆไม่ได้มีการเตรียมตัวเพื่อจะกาบัตรลงคะแนนเป็นที่สังเกตได้ว่าชายในชุดทหารไม่มีแพสที่แขนเสื้อเพื่อบ่งบอกว่าสังกัดหน่วยทหารใดมีความพยายามหลบกล้องใส่หน้ากากเพื่อปิดบังใบหน้าและคูหาดังกล่าวก็ไม่มีโต๊ะเพื่อที่จะทำการกาบัตรลงคะแนนอีกทั้งในคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่โดยฝั่งยูเครนคาดว่าทั้งหมดนี้เป็นเฟกนิวส์ที่ถูกฝ่ายตรงข้ามเซตขึ้นมาขณะที่วิดีโอของจริงมากมายที่ถูกเผยแพร่ออกมาให้เห็นนั้นซึ่งกลุ่มคนที่ต่อต้านการเลือกตั้งมีทั้งเผาหีบบัตรลงคะแนนเทสีลงในหีบบัตรลงคะแนนแต่ทั้งหมดไม่มีใครสวมใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าทั้งนี้เมื่อการนับคะแนนผ่านไปเพียงเกือบ1 ใน 4ก็พบว่าคะแนนของประธานาธิบดีปูตินขึ้นนำไปถึง 87.9% โดยจากการประมวลผลในหลายภูมิภาคที่นับคะแนนได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วโดยเฉพาะในภูมิภาคใหม่อย่างภูมิภาคดอนบัสพบว่าปูตินได้รับคะแนนเสียงมากกว่า 94% เลยทีเดียวทำให้ทาง CEC คาดว่าปูตินชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยคะแนนเกือบ 90% ปูตินวัย 71 ปีครองอำนาจมามากกว่า 2 ทศวรรษมีโอกาสอยู่ในตำแหน่งต่อไปได้อีก 6 ปีและสำหรับการเลือกตั้งครั้งปัจจุบันนี้ถือเป็นครั้งที่ 5 สำหรับปูตินแล้วและเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายของเขาเพราะตามการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่นำมาใช้ในปี 2020 ในกรณีที่ปูตินได้รับชัยชนะในปีนี้ปูตินจะสามารถลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีได้อีกครั้งในการเลือกตั้งปี 2030 ด้วยล่าสุดปูตินกล่าวสุนทรพจน์แห่งชัยชนะที่สำนักงานใหญ่หาเสียงในกรุงมอสโกว่าแหล่งอำนาจเพียงแห่งเดียวในประเทศคือชาวรัสเซียคะแนนเสียงของพลเมืองทุกคนมีความสำคัญต่อการกำหนดแนวทางของประเทศขณะที่ประเทศกำลังเผชิญกับความท้าทายมากมายประชาชนของประเทศพร้อมใจกันรับมือกับภารกิจนี้หากพวกเรายังคงสามัคคีกันปูตินยังได้กล่าวขอบคุณความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากชาวรัสเซียพร้อมทั้งกล่าวว่าต่อให้บุคคลภายนอกไม่ว่าใครก็ตามต้องการข่มขู่และปราบปรามรัสเซียมากเพียงใดวิธีการดังกล่าวไม่เคยประสบความสำเร็จและจะไม่มีทางประสบความสำเร็จตนจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆของประเทศที่กองไว้อยู่ตรงหน้าและบรรลุเป้าหมายที่เราทุกคนถือว่ามีความสำคัญสูงสุดขอขอบคุณประชาชนชาวรัสเซียทุกคนเพราะเราเป็นทีมเดียวกันปูตินยังได้ออกมายกย่องการรณรงค์หาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของรัสเซียว่ามีความก้าวหน้ามากกว่าสหรัฐโดยเฉพาะการลงคะแนนเสียงออนไลน์มันโปร่งใสและเป็นกลางไม่เหมือนในสหรัฐที่มีการลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์คุณสามารถซื้อคะแนนเสียงได้ในราคา$10เจ้าหน้าที่กล่าวว่ามีผู้ลงคะแนนผ่านทางช่องทางนี้ถึง8 ล้านคน
ในการแถลงชัยชนะของปูตินยังได้เอ่ยชื่ออเล็กซีนาวานีเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่เขาเสียชีวิตโดยกล่าวในทำนองโต้แย้งข้อกล่าวหาว่าเขาอยู่เบื้องหลังการตายของนาวานีปูตินยืนยันว่าเขาได้พยายามแลกเปลี่ยนนาวานีกับนักโทษที่ถูกคุมขังทางตะวันตกแต่มีเงื่อนไขว่าคู่แข่งของเขาจะไม่กลับมาเล่นการเมืองอีกปูตินบอกว่าพยายามทำแล้วแต่น่าเสียดายสิ่งที่เกิดขึ้นได้เกิดไปแล้วคุณทำอะไรได้บ้างนั่นแหละชีวิตด้านทำเนียบขาวเองก็ได้ออกแถลงการว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซียครั้งนี้ไม่มีความเสรีและยุติธรรมเนื่องจากมีการตัดสิทธิผู้สมัครทุกคนที่มีแนวคิดทางการเมืองตรงข้ามกับปูตินและนักเคลื่อนไหวฝ่ายตรงข้ามล้วนถูกคุมขังหรือกระทั่งเสียชีวิตอย่างปริศนาหนึ่งในนั้นก็คืออเล็กซีนาวานีซึ่งเสียชีวิตในเรือนจำในไซบีเรียเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเองก็ตั้งฉายาให้ปูตินว่าเป็นไอ้บ้าสารเลวหรือ Crazy Soft ขณะที่ศาลอาญาระหว่างประเทศออกหมายจับปูตินตามข้อกล่าวหาก่ออาชญากรรมสงครามกรณีลักพาตัวเด็กๆชาวยูเครนข้อกล่าวหานี้ทำเนียบเครมลินก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วส่วนประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนก็ได้กล่าวว่าปูตินคือเผด็จการและยึดติดกับอำนาจอันหนึ่งการเลือกตั้งผู้นำรัสเซียครั้งนี้จัดขึ้นในพื้นที่หลายแห่งของยูเครนที่อยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซียนับตั้งแต่สงครามระหว่างสองประเทศปะทุเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 เรียกเสียงประณามจากหลายฝ่ายเช่นกันรวมถึงสหประชาชาติหรือ UN ด้วยทั้งนี้เยอรมนีเองก็เรียกการเลือกตั้งของรัสเซียว่าเป็นการเลือกตั้งหลอกภายใต้การปกครองแบบเผด็จการที่อาศัยการเซ็นเซอร์การปราบปรามและความรุนแรงขณะที่เดวิดแคมรอนรัฐมนตรีต่างประเทศสหราชอาณาจักรประณามการจัดการเลือกตั้งที่ผิดกฎหมายในดินแดนยูเครนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ